ลมเย็นๆพัดเข้าหน้าต่างห้องนอนตอนกลางคืนเนาะตอนที่เด็กๆกำลังหลับสนิทคือมันฟังดูเป็นคืนที่เพอร์เฟกต์มากๆเลยนะคะใช่ครับบรรยากาศแบบนั้นใครๆก็ชอบแต่ว่าถ้าเกิดลมนั้นมันดันพัดเอากลิ่นสมุนไพรจางๆมาด้วยล่ะค่ะคือหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็แค่กลิ่นธรรมชาติไม่น่ามีอะไรหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่าไอ้ควันจางๆเนี่ยมันอาจจะกำลังเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างสมองของเด็กๆไปตลอดกาลเลยก็ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะคะเราจะเอาแหล่งข้อมูลงานวิจัยแล้วก็รายงานทางการแพทย์มากางดูกันเลยเพื่อทำความเข้าใจกับภัยเงียบที่มากับอากาศที่เราหายใจค่ะหัวข้อวันนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับเพราะเราจะมาเจาะลึกประเด็นที่คนมักจะเข้าใจผิดกันเยอะมากนั่นก็คือเรื่องของควันกัญชานั่นเองครับโดยเฉพาะพวกควันมือสองและควันมือสามที่มันไปกระทบกับกลุ่มเปราะบางอย่างเด็กเล็กที่สมองกำลังพัฒนาแล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ในบ้านด้วยครับ อืมคือเราจะมาดูกันว่าวิทยาศาสตร์อธิบายไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นตรงนี้ยังไงใช่ไหมคะแบบมันทะลุเข้าไปในเซลล์สมองได้ยังไงแล้วในชีวิตจริงเนี่ยเราจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนในครอบครัวได้ยังไงบ้างถูกต้องครับ งั้นผมว่าเรามาเริ่มจากจุดที่คนมักจะเถียงกันบ่อยที่สุดก่อนเลยดีกว่า คือคำว่ามันเป็นธรรมชาตินี่แหละครับอ่าฮะจริงค่ะคือเวลามีคนสูบแล้วควันลอยมาเนี่ยกลิ่นมันจะมีความเป็นพืชหวานๆหน่อยใช่ไหมคะคนก็เลยรู้สึกแบบเอ๊ะมันก็เหมือนเราเผาใบไม้เผาสมุนไพรทั่วไปหรือเปล่ามันไม่น่าจะอันตรายเท่าพวกควันท่อไอเสียรถยนต์สีดำๆหรือควันบุหรี่สีเทาๆนะใช่ครับ คือพอตาเรามองไม่เห็นควันดำๆเราก็มักจะชะล่าใจปล่อยผ่านไป แต่ในทางเคมีแล้วเนี่ยคำว่าธรรมชาติไม่ได้แปลว่าปลอดภัยเสมอไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเผาไหม้เกิดขึ้นโครงสร้างของพืชมันจะเปลี่ยนไปทันทีเลยครับ อืมแปลว่าไอ้ควันจางๆที่เราเห็นนี่ข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะเลยใช่ไหมคะเยอะมากครับ ถ้าเราเอามาส่องดูส่วนประกอบเนี่ยเราจะเจอเลยว่ามันอัดแน่นไปด้วยฝุ่นละอองขนาดเล็กอย่าง PM 2.5 ที่ทะลุเข้าถุงลมปอดเราได้โดยตรงเลย แล้วก็ยังมีสารก่อมะเร็งอีกหลายชนิดด้วยครับ โหมี PM 2.5ด้วยเหรอคะเนี่ยมีครับ และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันมีพวกสารประกอบทางเคมีแล้วก็ก๊าซพิษ หรือที่วงการวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่า VOCs ซ่อนอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวนะคะขอเบรกตรงนี้นิดนึงก๊าซพิษ VOCs นี่คืออะไรเหรอคะคือเราคุ้นแต่พวกฝุ่น PM 2.5ที่คอยเช็คแอปกันทุกเช้าไอสาร VOCs นี่มันต่างจากฝุ่นยังไงคะเป็นคำถามที่ดีมากครับ คือ PM 2.5เนี่ยมันคือฝุ่นหรืออนุภาคที่เป็นของแข็งหรือของเหลวขนาดจิ๋วมากๆใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้เจ้า VOCs เนี่ยมันย่อมาจาก volatile organic compounds มันคือสารอินทรีย์ระเหยง่ายที่มาในรูปแบบของก๊าซครับอ๋อมันเป็นก๊าซไม่ใช่ฝุ่นมีปะปนมาด้วยครับ หูสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทน่ะเหรอคะแป๊บนะคะคือนอกจากจะมีฝุ่นจิ๋วมีก๊าซพิษแล้วยังมี THC อีกเหรอคะเนี่ย มีครับปะปนมากับควันเลยครับคือเราเชื่อว่าหลายคนเข้าใจมาตลอดเลยนะคะว่าสาร THC เนี่ยคนที่สูบโดยตรงเท่านั้นถึงจะได้รับเข้าสู่ร่างกาย ไม่คิดเลยว่าคนที่แค่นั่งอยู่ใกล้ๆหรือดมกลิ่นลอยๆมาเนี่ยจะได้รับด้วย สรุปก็คือแค่นั่งดมควันมือสองสาร THC มันก็เข้ากระแสเลือดเราได้จริงๆเหรอคะเข้าได้อย่างแน่นอนเลยครับกลไกมันเป็นแบบนี้ครับพอเราสูดควันพวกนี้เข้าไปปุ๊บสารเคมีมันจะเดินทางผ่านหลอดลมเข้าไปที่ปอดใช่ไหมครับและที่ปอดของเราเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆอยู่มหาศาลเลยเห็นภาพค่ะ ทีเนี้ยสาร THC มันก็จะซึมผ่านผนังถุงลมปอดเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงเลยครับลองนึกภาพตามนะครับขนาดผู้ใหญ่สูดเข้าไปยังได้รับผลกระทบแล้วถ้าเป็นเด็กเล็กๆที่ร่างกายยังพัฒนาไม่เต็มที่ล่ะครับ ปอดเขายังเล็กนิดเดียวเองนะคะใช่ครับปอดบอบบางมากแถมอัตราการหายใจของเด็กก็เร็วกว่าผู้ใหญ่ด้วยแปลว่าอะไรแปลว่าเขาจะสูดเอาสารพิษแล้วก็สาร THC เข้าไปในปริมาณที่มากกว่าเราเยอะเลยครับถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวของเขาโหแปลว่ายิ่งตัวเล็กก็ยิ่งรับสารพิษเข้าไปในสัดส่วนที่เข้มข้นกว่าผู้ใหญ่แบบนี้ใช่ไหมคะถูกต้องครับผลกระทบระยะสั้นที่เราเจอบ่อยๆเลยก็คืออาการระคายเคืองคอไอเรื้อรังแล้วก็อาจจะนำไปสู่โรคหอบหืดได้ด้วยครับ บางเคสคือเพิ่มความเสี่ยงภาวะตอดอักเสบรุนแรงเลยนะครับ ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะแค่ผลระยะสั้นก็แย่แล้วนะเนี่ยแล้วก็โรคทางเดินหายใจด้วยครับ กลไกการทำลายสุขภาพมันแทบไม่ต่างจากควันบุหรี่เลย แต่ความซับซ้อนมันอยู่ตรงสาร THC นี่แหละครับ
เอาจริงๆนะคะ แค่เรื่องระบบหายใจเราว่าก็หนักแล้วนะ แต่นี่เราเพิ่งแตะแค่ด่านแรกเอง เพราะเป้าหมายหลักของการเจาะลึกข้อมูลวันนี้ เราตั้งใจจะโฟกัสไปที่สมองใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการของมนุษย์เลย ใช่ครับสมองคือเป้าหมายหลักที่สารเคมีพวกนี้เข้าไปโจมตีครับโอเค สมมุติว่าสาร THC มันซึมเข้ากระแสเลือดจากปอดของเด็กน้อยคนหนึ่งไปแล้ว ทีนี้เลือดมันก็ต้องสูบฉีดไปเลี้ยงสมองใช่ไหมคะ พอ THC มันเดินทางไปถึงสมองของเด็กที่กำลังโตเนี่ย มันไปทำปฏิกิริยาอะไรในนั้นคะทำไมงานวิจัยถึงดูกังวลกันขนาดนั้น เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราต้องมาทำความเข้าใจกลไกตามธรรมชาติของสมองกันก่อนนิดนึงครับคือสมองคนเราจะมีระบบเครือข่ายประสาทที่มันจะทำงานร่วมกับตัวรับสัญญาณหรือที่เรียกว่า receptors นะครับกระจายอยู่เต็มไปหมดเลย อ๋อ ตัวรับสัญญาณพวกนี้มีหน้าที่อะไรเหรอคะ มันจะคอยรับสารเคมีตามธรรมชาติที่ร่างกายเราผลิตขึ้นมาครับเพื่อเอาไปจัดการเรื่องพัฒนาการการเรียนรู้ความจำและก็ควบคุมอารมณ์ครับทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่สาร THC เนี่ยโครงสร้างโมเลกุลของมันดันไปมีรูปร่างคล้ายกับสารเคมีตามธรรมชาติในสมองเรามากๆครับเอ๊ะ รูปร่างคล้ายกันแปลว่าสมองก็อาจจะแยกไม่ออกใช่ไหมคะ เป๊ะเลยครับ มันเลยทำหน้าที่เหมือนเป็นกุญแจปลอม หรือกุญแจที่เสียบผิดดอกนะครับ มันเข้าไปเสียบในแม่กุญแจ หรือตัวรับสัญญาณพวกนั้น แล้วก็ไปบิดเปิดการทำงานแบบมั่วๆซั่วโหย บิดเปิดมั่วซั่วเลยเหรอคะ ๆครับทำให้ระบบการส่งสัญญาณประสาทเกิดความรวนไปหมดเลย ยิ่งในเด็กวัยแรกเกิดถึง 5 ขวบเนี่ย เป็นช่วงที่สมองเขากำลังมีกระบวนการสำคัญที่เรียกว่า pruning หรือการตัดแต่งกิ่งก้านเซลล์ประสาท กระบวนการนี้แหละครับที่จะถูกรบกวนอย่างหนัก เดี๋ยวนะคะ ขอหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่ง กระบวนการ pruning หรือตัดแต่งกิ่งเนี้ย มันทำงานยังไงคะทำไมสมองเราต้องมาคอยตัดแต่งกิ่งตัวเองด้วยหมดอ่าฮะ นึกภาพต้นไม้รกๆออกเลยค่ะ ทีนี้พอเราเริ่มโตขึ้น สมองจะเรียนรู้ว่าเส้นใยประสาทไหนที่เราใช้บ่อย มันก็จะเก็บไว้แล้วก็หุ้มฉนวนให้ส่งสัญญาณได้เร็วขึ้น ส่วนเส้นไหนที่ไม่ได้ใช้ มันก็จะกำจัดทิ้งไปครับ เพื่อให้สมองเราประมวลผลได้ดีที่สุด แล้วก็ประหยัดพลังงานที่สุดด้วย เข้าใจแล้วค่ะ แต่พอมีสาร THC เข้าไปแทรกแซงเนี่ย มันทำให้กระบวนการตัดแต่งกิ่งนี้รวนไปหมดเลยครับ สมองอาจจะไปตัดเส้นประสาทที่จำเป็นทิ้ง หรือไม่ก็ดันไปเก็บเส้นประสาทที่ไม่จำเป็นเอาไว้แทน อ๋อ ถ้าให้เราลองเปรียบเทียบดูนะ มันเหมือนกับการเดินสายไฟในบ้านหรือเปล่าคะ สมมติว่าสมองเด็กคือบ้านที่กำลังสร้าง ช่างไฟก็พยายามโยงสายไฟเส้นเล็กๆ นับล้านๆเส้นเข้าหากัน ใช่ครับ ภาพประมาณนั้นเลย ไฟในบ้านถึงจะเสถียร ทีนี้พอมีสาร THC จากควันลอยเข้ามา มันเหมือนมีคนเมาเดินเข้าไปในไซต์ก่อสร้าง แล้วก็ไปดึงสายไฟเล่น ไปสลับสวิตช์มั่วซั่วทำให้สายไฟพวกนั้นพันกันยุ่งเหยิงหรือช็อตกันเอง สรุปคือบ้านหลังนี้ก็เลยมีระบบไฟที่รวนไปตลอดเลย ภาพนี้พอจะตรงกับหลักวิทยาศาสตร์ไหมคะ โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากๆครับ แล้วก็ตรงกับกลไกทางชีววิทยาเป๊ะเลย เพราะผลลัพธ์จากการที่สายไฟพันกัน หรือการที่กระบวนการ pruning ทำงานผิดพลาดเนี่ย มันจะแสดงออกผ่านพฤติกรรมและพัฒนาการของเด็กโดยตรงเลยครับ อือหือ แสดงออกแบบไหนบ้างคะ โดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดกับสมองส่วนหน้าที่เรียกว่า prefrontal cortex ครับ สมองส่วนนี้สำคัญมากๆ สมองส่วนหน้า ที่เขาบอกว่าเป็นส่วนที่แยกมนุษย์ออกจากสัตว์ หรือเป็นส่วนที่เอาไว้ใช้ควบคุมความเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ สมองส่วนนี้มันเปรียบเหมือนกับ CEO ของร่างกายเราเลยทำหน้าที่ควบคุมสมาธิ การตัดสินใจ การวางแผน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการยับยั้งชั่งใจครับ แล้วถ้า CEO โดนรบกวนตั้งแต่0 ถึง 5 ขวบล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่พ่อแม่มักจะสังเกตเห็นก็คือ เด็กอาจจะมีพัฒนาการทางภาษาที่ช้ากว่าเกณฑ์ครับ พูดช้า สื่อสารลำบาก หรืออาจจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้หงุดหงิดง่ายอะไรแบบนี้ครับ โห กระทบถึงอารมณ์เลย ใช่ครับ นอกจากนี้สาร THC มันยังไปกระตุ้นระบบประสาทให้ตื่นตัวผิดปกติด้วยทำให้เด็กมีปัญหาเรื่องการนอนหลับ หลับยาก หลับไม่สนิท ซึ่งเราก็รู้กันดีใช่ไหมครับว่าโกรทฮอร์โมนและการซ่อมแซมสมองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนที่เรานอน ใช่ค่ะ ตอนนอนสำคัญมาก พอเด็กนอนไม่พอ มันก็ยิ่งไปซ้ำเติมพัฒนาการให้แย่ลงไปอีกครับ กลายเป็นวงจรอุบาทที่ส่งผลเสียต่อเนื่องยาวเลย ฟังดูแล้วแบบมันคือการรบกวนรากฐานของการเติบโตเป็นมนุษย์คนหนึ่งเลยนะคะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ขออนุญาตสวมบทเป็นทนายความจำเลยนิดนึงนะคะ ได้เลยครับ เชิญเลยครับ สมมุติว่ามีคนฟังอยู่แล้วเขารู้สึกว่า
โหมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมั้งถ้าข้างบ้านสูบหรือกลิ่นมันลอยเข้ามาเราก็แค่เอาพัดลมตัวใหญ่ๆเป่าอัดออกไปหน้าต่างพอควันจางหมดกลิ่นหายหมดทุกอย่างก็จบอากาศก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิมเราไม่ได้ไปนั่งดมอยู่ตลอดเวลาสักหน่อยแนวคิดแบบนี้มันช่วยปกป้องเด็กๆได้จริงไหมคะเป็นตรรกะที่คนส่วนใหญ่คิดกันจริงๆครับแต่วิทยาศาสตร์กลับบอกเราในมุมที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับอ้าวไม่ได้ผลเหรอคะเพราะผลกระทบมันไม่ได้จบลงแค่ตอนที่เรามองไม่เห็นควันหรือตอนที่จมูกเราได้กลิ่นแล้วนะสิครับสิ่งที่งานวิจัยเขาเตือนให้เราระวังอย่างยิ่งเลยก็คือภัยเงียบที่เรียกว่าควันมือสามหรือ third hand smoke ครับควันมือสามควันมือแรกคือคนสูบควันมือสองคือคนที่นั่งดมหรือรับควันลอยมาแล้วควันมือสามนี่มันคืออะไรคะมันไปซ่อนอยู่ที่ไหนในตอนที่เราคิดว่าควันมันจางไปหมดแล้วควันมือสามมันก็คือสารเคมีตกค้างครับต้องอธิบายแบบนี้ว่าควันมันไม่ได้ระเหยหายไปในอวกาศทันทีนะครับแต่อนุภาคทางเคมีไม่ว่าจะเป็นพวกฝุ่นโลหะหนักสารก่อมะเร็งก๊าซ VOCs หรือสาร THC เนี่ยมันจะทิ้งตัวลงมาแล้วก็จับเกาะอยู่ตามพื้นผิวต่างๆ ภายในบ้านครับหุยจับเกาะตามพื้นผิวเลยเหรอคะใช่ครับในระดับโมเลกุลแล้วสารพวกนี้มันมีความเหนียวครับมันสามารถซึมลึกเข้าไปในเส้นใยผ้าได้เลยมันเกาะติดฝังแน่นอยู่บนพวกตุ๊กตาของเล่นผ้าอ้อมผ้าม่านพรมหรือแม้กระทั่งเบาะโซฟาก็ด้วยครับหูฟังแล้วขนลุกเลยค่ะแล้วความน่ากลัวคือมันไม่ได้อยู่แค่แป๊บเดียวนะครับแต่มันสามารถทำปฏิกิริยากับก๊าซในอากาศภายในห้องแล้วก็ตกค้างอยู่บนสิ่งของพวกนั้นได้นานหลายวันหรือบางทีอาจจะหลายสัปดาห์เลยนะครับหลายสัปดาห์เลยเหรอคะฝังอยู่ในเส้นใยเลยเนี่ยนะแล้วลองนึกภาพพฤติกรรมของเด็กวัยกำลังคลานนะคะวัยนี้เขาสะดวกแบบไหนก็คลานไปตามพื้นเอาหน้าไปซุกโซฟาแล้วที่สำคัญคือวัยนี้เป็นวัยแห่งการสำรวจชอบหยิบทุกอย่างเข้าปากด้วยสิคะใช่เลยครับตรงนี้แหละคือจุดที่อันตรายที่สุดเด็กๆสามารถรับสารพิษมือสามที่ตกค้างพวกนี้เข้าสู่ร่างกายได้โดยตรงผ่าน2 ทางหลักๆเลยครับทางไหนบ้างคะก็คือการสัมผัสทางผิวหนังและการกลืนกินเข้าไปครับลองนึกภาพเด็กที่ชอบดูดนิ้วหลังจากที่เอามือไปคลำพรมที่เคยมีควันมาตกค้างดูสิครับโอ้ยไม่อยากจะคิดเลยค่ะพวกเขาได้รับสารพิษเข้าไปเต็มๆเลยนะครับแม้ว่าตอนนั้นจะไม่มีใครกำลังสูบอยู่หรือไม่มีกลิ่นควันหลงเหลืออยู่ในบ้านเราก็ตามนี่แหละครับคือภัยเงียบที่แฝงตัวอยู่ในพื้นที่ที่พ่อแม่หลายคนคิดว่ามันคือเซฟโซนของลูกครับพอจินตนาการตามแล้วน่ากลัวมากเลยนะคะตุ๊กตาหมีตัวโปรดของลูกที่เขากอดทุกคืนกลายเป็นเหมือนฟองน้ำที่ดูดซับสารเคมีทำลายสมองเอาไว้เพียงเพราะว่าเมื่อคืนมีควันลอยเข้ามาทางหน้าต่างแล้วเราแค่เปิดพัดลมเป่าแล้วในระยะยาวล่ะคะถ้าเด็กต้องเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยควันมือสองบ้างมือสามบ้างรับสารพวกนี้เข้าไปเรื่อยๆตอนเขาโตขึ้นจะเป็นยังไงคะข้อมูลจากการติดตามผลระยะยาวระบุชัดเจนมากครับว่าเด็กที่ได้รับควันพวกนี้อย่างต่อเนื่องพอโตขึ้นเข้าสู่วัยเรียนและวัยรุ่นมักจะมีคะแนนทักษะที่เรียกว่า executive function หรือทักษะ EF ต่ำลงอย่างมีนัยสำคัญครับทักษะ EF รบกวนอธิบายคำนี้เพิ่มอีกนิดได้ไหมคะทำไมมันถึงสำคัญต่อชีวิตคนเราขนาดนั้นได้เลยครับ EF หรือ executive function เนี่ยมันคือทักษะการบริหารจัดการของสมองชั้นสูงครับมันคือความสามารถในการควบคุมความคิดอารมณ์และก็การกระทำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้อ๋อมันไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนเก่งหรือ IQ สูงใช่ไหมคะไม่ใช่แค่เรียนเก่งครับแต่มันหมายถึงความสามารถในการเอาชีวิตรอดในสังคมการจัดการชีวิตตัวเองการรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำแล้วก็การควบคุมอารมณ์เวลาที่เจอความกดดันครับหืฟังดูเป็นทักษะที่จำเป็นมากสำหรับการเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเลยนะคะส่วนหน้าตั้งแต่เด็กนั่นก็คือการไปทำลายรากฐานของทักษะ EF เหล่านี้นั่นเองครับเห็นภาพเลยค่ะว่ามันส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นโดมิโนจริงๆทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือเรากำลังอยู่ในโลกที่ภัยคุกคามมันสามารถแทรกซึมเข้ามาได้ทั้งทางอากาศที่เราหายใจและทางพื้นผิวของสิ่งของที่เราสัมผัสเราจะจับเด็กไปใส่แคปซูลสูญญากาศก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องใช้ชีวิตต่อไปใช่ครับชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเราจะสร้างพื้นที่ปลอดควันหรือเขตปลอดควันในบ้านของเราได้ยังไงบ้างคะอย่างน้อยๆพวกเครื่องฟอกอากาศทั่วไปที่เรามีกันแทบทุกบ้านเนี่ยมันพอจะช่วยชีวิตเราได้บ้างไหมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนต้องทำความเข้าใจกันใหม่เลยครับสำหรับการจัดการอากาศภายในบ้านเนี่ยการพึ่งพาแค่เครื่องฟอกอากาศที่มีแผ่นกรองเฮปปาซึ่งเราเอาไว้ใช้กรองฝุ่น PM 2.5 อย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอครับอ้าวไม่พอเหรอคะ
เครื่องที่บ้านเราก็มีแต่แผ่นเฮปป้านะ ไม่พอครับ เพราะอย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้นว่า ควันชนิดเนี้ยมันมีก๊าซพิษ VOC ซ่อนอยู่ด้วย แผ่นกรองเฮปปาเนี่ยมันทำงานเหมือนเป็นตะข่ายดักจับพวกอนุภาคของแข็งครับ แต่พวกก๊าซเนี่ยมันลอดตะข่ายนี้ไปได้สบายๆเลย โหแล้วแบบนี้เราต้องใช้อะไรกรองก๊าซพวกนี้ล่ะคะ ถ้าจะใช้เครื่องฟอกอากาศ ต้องมั่นใจว่าเครื่องนั้นมีแผ่นกรองคาร์บอนหรือ activated carbon ที่หนาและมีคุณภาพครับ แผ่นกรองคาร์บอนมันทำงานต่างกันยังไงคะ คือคาร์บอนมันจะไม่ได้ทำงานแบบตะข่ายครับ แต่มันทำงานด้วยกลไกการดูดซับ ตัวคาร์บอนมันจะมีรูพรุนขนาดจิ๋วจำนวนมหาศาลเลย ที่คอยดักจับแล้วก็ขังโมเลกุลของก๊าซเคมีและกลิ่นเอาไว้ในรูพรุนนั้นครับ อ๋อ มันดูดซับเอาไว้แทน ใช่ครับ และนอกจากเรื่องอากาศแล้ว การจัดการกับควันมือ3ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย เราต้องหมั่นทำความสะอาดสิ่งของ ซักผ้า ปลอกหมอน หรือว่าเช็ดถูเฟอร์นิเจอร์ด้วยน้ำยาทำความสะอาดเป็นประจำครับ เพื่อล้างอนุภาคสารเคมีที่อาจจะลอยมาเกาะติดอยู่ เอาจริงๆ แค่ดูแลในด้านที่เขาเหนื่อยแล้วนะคะเนี่ย แต่เราว่านั่นยังไม่ใช่จุดปราบเซียนนะ จุดที่ยากจริงๆ คือต้นตอที่มาจากภายนอกค่ะ สมมุติว่ามีคนบอกว่า เอ้า ก็เพื่อนบ้านเขาสูบในบ้านของเขา เขาปิดประตูหน้าต่างห้องเขามิดชิด เราจะไปเดือดร้อนอะไร มันไม่ดูตื่นตูมไปหน่อยหรอ ในความเป็นจริงของโครงสร้างตึกหรือพวงคอนโดเนี่ย กลิ่นและสารเคมีมันยังรอดมาถึงเราได้ไหมคะ รอดมาได้อย่างแน่นอนครับ นี่คือสิ่งที่วิศวกรรมอาคารเขาเตือนไว้เลยครับ อ้าว แม้ว่าเขาจะปิดประตูหน้าต่างสนิทแล้วเนี่ยนะคะ ใช่ครับ แม้ว่าจะปิดมิดชิดแค่ไหน แต่ความกดอากาศภายในอาคาร ช่องว่างใต้ประตู รอยต่อของเพดาน หรือแม้กระทั่งระบบท่อระบายอากาศในห้องน้ำที่ใช้ปล่องร่วมกันในคอนโด สิ่งเหล่านี้แหละครับคือช่องทางที่ก๊าซและสารเคมีสามารถเล็ดลอดมาตามรอยแยกได้เสมอครับ ในโลกนี้ไม่มีห้องไหนที่สูญญากาศ 100% หรอกครับ หุยแล้วถ้าเราแจ็คพอตเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ กลิ่นมันลอยมาตามท่อ ตามร่องประตู เราควรจะทำยังไงดีคะ คือจะเดินไปเคาะประตูแล้วด่าเลย มันก็คงจะกลายเป็นสงครามกลางหมู่บ้านแน่ๆ อันนั้นไม่แนะนำครับ การจัดการความขัดแย้งเรื่องนี้มันต้องอาศัยศิลปะในการสื่อสาร แล้วก็พึ่งพากฎหมายควบคู่กันไปครับ เริ่มจากการสื่อสารก่อนใช่ไหมคะ ครับ ในเบื้องต้นทางออกแรกที่ควรทำเลยคือการพูดคุยเจรจาด้วยเหตุผลครับ ลองสื่อสารกับเพื่อนบ้านอย่างสุภาพก่อน อาจจะอธิบายให้เขาเข้าใจว่า ในบ้านเรามีเด็กเล็กนะ หรือมีผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอยู่ แล้วควันมันโลยเข้ามาตามช่องลม มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพครอบครัวยังไงบ้าง บางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำใช่ไหมคะ ใช่ครับ บางครั้งผู้สูบเขาไม่ทราบจริงๆครับว่า ควันของเขามันลอดช่องประตูไปได้ไกลแค่ไหน การขอความร่วมมือให้เขาเปลี่ยนจุดสูบ หรือไปใช้เทคโนโลยีทางเลือกอื่นที่ลดควัน มันอาจจะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างสันติครับ แต่เราก็รู้ๆกันดีนะว่า โลกความจริงมันไม่ได้จบสวยแบบละครเสมอไปอะค่ะ ถ้าคุยแล้วเขาไม่ฟังหรือเขายืนยันว่ามันเป็นสิทธิของเขาในพื้นที่ของเขา เราในฐานะประชาชนมีสิทธิอะไรที่จะปกป้องครอบครัวตัวเองบ้างคะ ถ้านิติบุคคลของคอนโดหรือกรรมการหมู่บ้านไม่สามารถจัดการให้ได้ แล้วเราก็ได้รับผลกระทบทางสุขภาพอย่างชัดเจนเนี่ย เราสามารถพึ่งมาข้อกฎหมายได้ครับ เป็นกฎหมายตัวไหนคะ ในหลาย ๆ พื้นที่มันจะมีการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับเหตุรำคาญครับ ซึ่งกฎหมายนี้มันครอบคลุมชัดเจนถึงเหตุรำคาญจากกลิ่น ควัน หรือเสียงที่ส่งผลกระทบต่อการอยู่อาศัย ประชาชนอย่างเรามีสิทธิ์ที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐได้เลยครับ แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเหรอคะ หรือตำรวจคะ แจ้งได้ทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเขตหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่เลยครับ เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบและระงับเหตุรำคาญนั้นๆ เพราะว่าสิทธิในการมีสุขภาพที่ดี และการได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราเลยครับ เห็นด้วยมากๆค่ะ การที่เรามีอากาศบริสุทธิ์ในบ้าน มันส่งผลโดยตรงต่อระดับความเครียด สุขภาวะที่ดี และก็ลดความเสี่ยงในการเจ็บป่วยของทุกคนในครอบครัวได้ครับ เอาละค่ะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เรานำมาวิเคราะห์และแกะรอยกันในวันนี้เนี่ยการเจาะลึกของเราทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็ลึกซึ้งขึ้นมากเลยนะคะ ตั้งแต่ความอันตรายที่ซ่อนอยู่ในองค์ประกอบทางเคมีของควันกัญชา ที่มันไม่ได้มีแค่ PM 2.5 อย่างเดียว แต่มันยังมีก๊าซ VOCs และที่สำคัญคือสาร THC ที่สามารถซึมเข้ากระแสเลือดไปถึงสมองได้เลย
ครับ และไฮไลท์สำคัญก็คือกลไกที่สาร THC มันไปทำตัวเหมือนกุญแจผิดดอก เข้าไปบิดเบือน แล้วก็ขัดขวางกระบวนการ pruning หรือการจัดระเบียบเส้นใยประสาทในสมองของเด็กวัย 0-5 ขวบ ซึ่งอาจจะส่งผลเสียระยะยาวต่อทักษะ executive function หรือ EF ไปตลอดชีวิตเลยครับ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของภัยเงียบที่เรามองไม่เห็นอย่างควันมือ3ด้วย ที่มันไปตกค้างฝังลึกตามพื้นผิวและของเล่นเด็ก ซึ่งก็นำไปสู่วิธีการรับมือในชีวิตจริงของเรา ทั้งการใช้แผ่นกรองคาร์บอน การหมั่นทำความสะอาดไปจนถึงทักษะการสื่อสารกับเพื่อนบ้าน และการใช้กฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิของเราค่ะ ครบถ้วนเลยครับ ฟังข้อมูลทั้งหมดมาถึงตรงนี้แล้วล่ะค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไป เราอยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่ได้จากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ค่ะ คือในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย พวกเราหลายคนตื่นตัวกับเรื่องฝุ่น PM 2.5 กันมากเลยใช่ไหมคะ เราคอยเช็คค่าฝุ่นกันทุกเช้า วันไหนแอปเตือนเป็นสีแดง สีม่วง เราก็รีบปิดหน้าต่าง ไม่ให้เด็กๆออกไปวิ่งเล่นหน้าบ้าน เราพยายามป้องกันตัวเองและครอบครัวกันอย่างเต็มที่เลย ใช่ครับ ทุกคนกลัวฝุ่นกันหมด แต่จากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้เนี่ย เราอาจจะต้องเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองและสังคมใหม่แล้วล่ะค่ะว่า มาตรฐานความสะอาดของอากาศที่เราต้องการปกป้องลูกหลานของเราจริงๆนั้นเนี่ย มันควรจะครอบคลุมไปถึงสิ่งที่เราไม่มีแอปพลิเคชันให้กดเช็ค อย่างพวกมลพิษทางชีววิทยา และก๊าซเคมีที่มีผลต่อจิตประสาท ที่มันกำลังลอยข้ามรั้วบ้านมาในรูปแบบของกลิ่นจางๆด้วยหรือเปล่า น่าคิดมากครับประเด็นนี้ และในอนาคตอันใกล้นี้ สังคมของเราต้องช่วยกันออกแบบกฎเกณฑ์การอยู่ร่วมกันแบบไหนคะเพื่อให้มั่นใจได้ว่าอากาศที่เราจำเป็นต้องใช้หายใจร่วมกันเนี่ยจะเป็นอากาศที่ปลอดภัยสำหรับพัฒนาการทางสมองของมนุษย์รุ่นต่อไปอย่างแท้จริง ครั้งหน้าที่ลมพัดพากลิ่นแปลกๆพร้อมกับควันจางๆลอยเข้ามาในบ้านเราเชื่อว่าพวกเราหลายคนอาจจะมองควันนั้นด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างแน่นอนค่ะลองนำไปคิดทบทวนกันดูนะคะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ